ก็คลิปนี้จริงยาวไปเลยแล้วกันนะมาดูก่อนจะเทสเครื่องกันชุดนี้ก็เป็นชุดสบับปรับปรุงตัวเวอร์ชั่นเจน 2ที่เป็นสเต็ปของตัว59 cc ในบล็อกคาวาซากินะชุดนี้ปรับปรุงทั้งห้องเผาไหม้แล้วก็ตัวข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงน้ำหนัก500 กรัมนะตัวนี้500 กรัมแล้วก็เพิ่มไปอยู่อีก100 กรัมเป็น600สำหรับน้ำหนักข้อเหวี่ยงตัวนี้เพราะมันถ้าน้ำหนักข้อคือข้อตัวนี้ลองเครื่องเจนแรกเอาไปเทสแล้วครับเทสลองดูมันมีความคือรอบมันหายอยู่รอบเครื่องยนต์มันหายไปรอบแรงทอร์กมันหายช่วงปลายก็เลยแก้ไขด้วยเพิ่มน้ำหนักของข้อเหวี่ยงจริงๆเราจะเพิ่มที่ตัวจานไฟมันก็ได้แต่ทีนี้จานไฟเวลาเราจะเชื่อมพอกบาลานซ์มันอาจจะยากกว่าทำที่ข้อมันเพราะข้อเราสามารถบาลานซ์ได้ด้วยและอย่างคือผมมีที่บาลานซ์ข้อด้วยมันก็สะดวกหน่อยเสียงก็สเต็ปเป็นสเต็ปเดียวกันนะถ้าเทียบกับที่เคยเทสตัว59สเต็ปสแตนดาร์ดที่ทำตัวนี้รอบไหลไปลึกมากนะค่อนข้างจะมีกำลังมาดีเวลาเร่งตอนแรกนะเร่งกระชากความรู้สึกบ่งบอกได้เลยเพราะว่าตอนเทสกับตัวเก่ากับตัวนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกันท่อเป็นท่อของไทม์นะก็ท่อเป็นท่อตัวใหม่เลยล่ะที่ไทม์ทำก็ได้เอามาเทสพอดีหูเกือบแตกแก้วหูเกือบแตกลั่นแบบมันลั่นปี๊ดหูก็ท้ายวิศวะท่อครับก็หลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ผมเอามาจับลองเทสดูก็เดี๋ยวจะมีสรุปท่อหลายๆรุ่นหลายแบรนด์ให้ดูด้วยว่าค่ายไหนเสียงยังไงบ้างว่าจะจับมาเทสเครื่องตัวเดียวกันแต่ใช้ท่อแบบเดียวกันท่อทุกรุ่นเลยให้ชมกันตัวเครื่องก็สเต็ปปรับปรุงทำใหม่ใช้ระบบคาบูเลอร์ยนต์นะเดี๋ยวจะอัพคาบูใหม่รับรองได้กำลังทอร์กหนักกว่านี้แน่นอนตัวนี้เป็นตัววาโบ5,800เหตุผลที่ใช้คาบูนี้เทสกับสเปคตัวปรับแต่งใหม่ก็คืออยากรู้ความแตกต่างของหลังจากที่ทำไปนะแล้วก็ชุดนี้ก็แก้ไขปัญหาเรื่องความร้อนสะสมใส่ครอบเสื้อลงไปให้แล้วสำหรับ FC ที่ทักทายกันมาบอกว่าอยากให้ใส่ให้ชมก็ใส่ให้ชมแล้วมิดชิดเหมือนของแท้เดิมสแตนดาร์ดไม่มีอะไรมากแต่อยู่ในบล็อกหัวโตของตัวคาวาเครื่องระบายความร้อนก็ลมออกมาดีเลยนะหลังจากปิดกั้นซ้ายขวาไปถ้าตัวก่อนไม่ได้ใส่นะตัวก่อนยังไม่มีเวลาทำตอนนี้ก็มีเวลาแล้วปรับเปลี่ยนรูปแบบทีหนึ่งก็ต้องทำให้มันจบแบบนี้ไปเลยสำหรับตัวนี้คลิปเครื่องก็เทสเครื่องก็จะเทสให้ชมกันให้ฟังกันผมเทสเบื้องต้นแล้วล่ะกำลังค่อนข้างจะดีเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันสำหรับเครื่องชุดนี้ลานใช้เป็นลานดึงหนักนะธรรมดาถังก็เป็นถัง48ใช้ระบบน้ำมันดึงขึ้นมาเลยไม่มีอะไรมากมายชุดถังก็ยิงตรงขึ้นมาเลยสำหรับตัวถังล่างนะใช้คาบูเลื่อยนะถังน้ำมันเบนซินมันจะมีแรงดันของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ
เวลาแรงดันของมันในตัวเวลาเราใช้งานนะครับมันจะสร้างแรงดันในตัวของมันส่งน้ำมันขึ้นมาด้วยพร้อมเลยสังเกตนะจะเห็นฟองพุดๆขึ้นเลยมันจะสร้างแรงดันของมันในตัวขึ้นมาคาบูช่วยอีกทีหนึ่งก็ดีเลยมันทำให้การเร่งน้ำมันจ่ายน้ำมันได้ต่อเนื่องได้ดีด้วยเอาก็ประมาณนี้แหละครับผมพอมัน TD40 นะนี่คือ TD40 นะ ก็ประมาณนี้โอเคครับผมเดี๋ยวนั่งเทสตรงนี้แหละครับ
Mm-hmm.